สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นเศษผ้านะครับผมเป็นเศษผ้าจะนำตัวเศษผ้าที่เหลือจากการใช้งานนะครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของถูกแขวนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากเศษผ้าเหลือใช้ครับผม